หมอนะคะที่หน้าตาดูแบบสุภาพอ่อนโยนเซ็กส์ดุทุกคนเป็นยังไงคะช่วยตัวเองมีความสำคัญยังไงบ้างคะคุณหมอกินจนเขาเรียกว่าอ้องอะ มันหลุดมาอุดที่ปอด มันหลุดมาอุดที่ปอด What Hello and welcome to I Can Teach สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับพี่แอร์ค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ตื่นเต้นมากเลย ไม่ต้องเต้นแรงนะคะเตียงใหม่ด้วยนะคะวันนี้สตูดิโอใหม่ คือไม่ได้ขึ้นเตียงกับคนแปลกหน้ามานานมากเลยครับ เหรอคะ เดี๋ยวก็จะเป็นคนรู้ใจได้นะคะ โอเค คุณหมอคะวันนี้ฉันมีหลายคำถามมากๆเลยแต่คำถามที่สงสัยอย่างแรกเลยคือหมอต่อมไร้ท่อคืออะไรคะ โอ้จริงๆน้อยใจเหมือนกันนะเนี่ยผมเป็นหมอต่อมไร้ท่อ ค่ะ ไม่ค่อยมีคนรู้จักว่าหมอต่อมไร้ท่อคืออะไร แล้วเขาจะรู้ว่าทำไมคะ ไม่ไง อย่างยูไปหาหมอสูยูก็รู้ไว้ว่าอันนี้หมอสูหมอสูทำอะไรตรวจภายในแล้วก็ว่าไปใช่ไหมคนมาหาหมอต่อมไร้ท่อก็จะไม่รู้มาทำไมวะอะไรเงี้ย เอาจริงๆนะคุณหมอมันเหมือนกับว่าคนอื่นเขามีท่อหมอทุกอย่างมีท่อยกเว้นคุณหมอที่ไร้ท่อคนเดียวทำไมชื่อว่าหมอทำไมต้องเป็นหมอไร้ท่อคะเอางี้ก่อนต่อมก็คือแกลนภาษาอังกฤษคือแกลน Yes ก็คืออวัยวะอะไรก็ตามที่หลั่งสารออกมาเราเรียกว่าแกลนก็คือต่อมนะครับแต่ว่าต่อมในร่างกายของเราเนี่ยก็จะมีต่อมที่มีท่อเช่นsalivary gland ต่อมน้ำลายมันมีท่อไปที่ปากอย่างเงี้ยโอเคmake sense ใช่ไหมตอนนี้ก็มีอวัยวะหลายๆอย่างที่เป็นต่อมที่มันไม่มีท่อแต่มันก็สามารถหลั่งสารออกมาได้เช่นไทรอยด์แกลนไทรอยด์เนี่ยสามารถหลั่งฮอร์โมนไทรอยด์แต่ไทรอยด์สามารถไปทำงานที่มัสเซลที่สมองได้โดยที่มันไม่ต้องมีท่อจากไทรอยด์ไปที่มัสเซลหรือสมองเลยเขาก็เลยเรียกว่าเป็นอวัยวะต่อมไร้ท่ออย่างในร่างกายเนี่ยก็จะมีอยู่รังไข่ผู้ชายอันทะอันเนี้ยก็หลั่งฮอร์โมนเพศหญิงฮอร์โมนเพศชายใส่เข้าไปในเลือดแล้วก็ไปทำงานทั่วร่างกายต่อมไร้ท่อมันแป๊บนะร่างไข่หนูไม่มีท่อหรอคะไม่มีท่อชัวร์หรอคะไม่มีท่อในการหลั่งฮอร์โมนแต่ว่ามีท่อสำหรับอะไรคะมีท่อในการนำไข่ไปที่มดลูกโอเคเข้าใจแล้วทุกครั้งที่เห็นโอวารีหรือรังไข่มันจะเห็นเป็นท่อไงเราก็รู้สึกว่าเราไม่มีท่อแล้วไข่เราไปเจอกับอสุจิกันตรงไหนเขาไปพบปลั๊กกันตรงไหนอันนี้หมายถึงฮอร์โมนครับในการหลั่งฮอร์โมนเนี่ยก็จะมีต่อมที่ไม่มีท่อใช่ไหมต่อมตับอ่อนที่หลั่งฮอร์โมนอินซูลินเบาหวานก็เป็นต่อมไร้ท่อเหมือนกันไทรอยด์รังไข่อันทะเนี่ยก็เป็นหมอที่ดูแลเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับฮอร์โมนทุกอย่างในร่างกายเราต้องเกิดเราต้องโตแบบไหนถึงจะคิดว่าต้องมาเป็นหมอแบบนี้คะเราเล่นอะไรถึงเพื่อความสนใจถ้าเกิดยูเรียนหมอยูใช่เรียนหมอมันก็จะมีหลายสาขาตอนเรียนไปก็จะแบบไปลองไปเรียนโรคไตที่ให้ชอบเปล่าโรคเลือดโรคหัวใจอย่างเงี้ยต่อมไร้ท่อก็เป็นบรันช์หนึ่งเป็นสาขาหนึ่งในหมอก็พอไปเรียนก็แฮปปี้ชอบก็เลือกเรียนครับแต่ผมดูเรื่องฮอร์โมนเพศเป็นหลักเลยแล้วหนูได้ข่าวมาว่าหมอนะคะที่หน้าตาดูแบบสุภาพอ่อนโยนเซ็กส์ดุทุกคนเป็นยังไงคะทุกคนไม่รู้แต่ของผมเนี่ยก็โอเคนะโอเคนั่นคือคำตอบนะคะไม่ไงมันก็คนหนึ่งแหละเพราะฉะนั้นเราเรียนทำงานเครียดเซ็กส์ก็เป็นพาร์ทหนึ่งของชีวิตที่มันทุกคนเป็นเรื่องธรรมชาติเพราะฉะนั้นมันก็จะมีโอเคบ้างอ่อนซอฟบ้างวายบ้างผมว่ามันเรื่องปกติช่วยตัวเองมีความสำคัญยังไงบ้างคะคุณหมอมีข้อดีของการช่วยตัวเองคนเรามีความสุขไม่กี่อย่างเราได้รักใครใช่ไหมได้กินของอร่อยมีความสุขอะไรเงี้ยเรา achieve อะไร success goal เรามีความสุขผมว่าเซ็กมันก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ทำให้เรามีความสุขอย่างนึงผมไม่ได้มองว่าเรื่องเซ็กมันเป็นเรื่องโหแตะไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้นเลยมันก็เป็นกิจกรรมนึงทำต่อมไร้ท่อซะขนาดนี้มันก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่เรื่องธรรมชาติเพราะผมมองว่าเป็นพาร์ทหนึ่งของชีวิตถ้าเกิดไอ้พวกที่จูงอซ้ายงอขวางอหน้างอบนเนี่ยมันเกี่ยวกันช่วยตัวเองมือไหนเป็นพิเศษหรืออะไรไหมคะไม่เกี่ยวทุกคนตอบแบบเนี้ยงั้นป่านนี้ผมก็เบ้ขวาแล้วดิไม่ใช่ไม่เกี่ยวเป็นอนาโตมีเลยเป็นแบบการวิพากษ์ที่เราเกิดมานั่นเลยครับแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ไม่ได้เกี่ยวกับการฝั่งไหนเป็นพิเศษ Fun factอวัยวะเพศชายงอหรือเอียงการที่น้องชายมีลักษณะโค้งงอขึ้นบนลงล่างเอียงซ้ายเอียงขวาไม่ใช่เรื่องผิดปกติหรือน่ากลัวอะไรถ้ามันยังสามารถแข็งตัวได้ดีอยู่แต่ถ้าน้องชายมีลักษณะโค้งงอแบบรุนแรง
หรือ Peyronie's disease โดยมีผังผืดที่องคชาตซึ่งผังผืดนี้จะทำให้องคชาตบริเวณนั้นไม่สามารถยืดหยุ่นได้ทำให้น้องชายเกิดการโค้งงอผิดรูปเมื่อแข็งตัวซึ่งถ้าเกิดโค้งงอผิดรูปจนเกินไปอาจจะส่งผลให้ไม่สามารถมีเซ็กได้ซึ่งสามารถแก้ไขด้วยการผ่าตัดหรือการต้องฉีดยาสลายผังผืดค่ะ แล้วการที่บางคนคิดว่าอุ๊ยฉันไม่ควรจะช่วยตัวเองไงครับผู้ชายก่อนนะ มันมีข้อเสียไหมกับการที่เราอั้นที่เราไม่ช่วยตัวเองเลยจริงๆเนี่ยไม่ได้มีข้อเสียอะไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวร่างกายมันก็มีขั้นตอนตามธรรมชาติที่เอาออกอยู่ดีมันจำเป็นต้องเอาออกคะมันจำเป็นเลยเหรอทำไมคะไม่ไงไอ้พวกน้ำมาสุจิหรือว่าน้ำต่างๆเนี่ยมันหลั่งออกมาเองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะคั่งมันก็เหมือนแท้งอยู่เต็มอะไรเงี้ยครับถังมันเต็มเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่เอาออกเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีฝังเปียกมันเป็นขั้นตอนตามธรรมชาติถ้าเกิดไม่ทำเลยจริงๆไม่ได้มีข้อเสียอะไรครับอยากถามว่าการเทคฮอร์โมนเนี่ยควรหรือแนะนำเทคตอนช่วงอายุเท่าไหร่ถ้าเกิดเราอยากจะ transition โอเคอันนี้หมายถึง transgender เนาะค่ะจริงๆแล้วอ่ะตัวเลขมันไม่ได้มีตัวเลขแบบตัดโชคว่าอันนี้คือพอเหมาะครับตามคำแนะนำโดยทั่วไปเราบอกว่า16 ปี16 ปีน่าจะเป็นอายุที่เด็กวัยรุ่นเนี่ยพร้อมและรู้แล้วว่าโอเคใช้ชีวิตมาสักพักหนึ่งได้มีการแบบค้นหาเจนเดอร์ต่างๆเยอะแล้วก็น่าจะรู้แล้วว่าถ้าตัดสินใจทำอะไรไปภาวะแทรกซ้อนหรือ consequence ผลที่ตามมามันคืออะไรเราแนะนำว่าสัก16 ปีเนี่ยเป็นอายุที่เหมาะสมแต่ว่าถ้าเกิดพร้อมก่อนหน้านั้นแล้วแบบหมอประเมินแล้วนักจิตแบบนัก mental health provider แบบนักจิตบำบัดนักจิตสังคมอะไรเงี้ยครับเห็นแล้วว่าโอเคพร้อมก็สามารถเริ่มก่อน 16 ปีได้เพราะฉะนั้นปัจจุบันเราก็แนะนำ16 ปีครับทำไมไม่18คะเหตุผลคือถ้าเกิดปล่อยไว้นานอะติชาเวลาร่างกายเจอฮอร์โมนที่มันหลั่งออกมาจากธรรมชาติร่างกายมันจะเปลี่ยนแล้วบางทีถ้ารอไว้นานเกินไปมาเทคฮอร์โมนตอนช้าๆเนี่ยครับบางทีบางอย่างผลมันจะไม่ค่อยดีถ้าลองดูสิถ้าเกิดว่าสาวข้ามเพศ transgender woman เนี่ยเขาเทคฮอร์โมนตั้งแต่เด็กๆเลยเนาะเขาก็จะมีความสวยเลยใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าปล่อยให้เข้า puberty เข้าวัยเจริญพันธุ์มีความเป็นผู้ชายมาแล้วระดับหนึ่งเนี่ยต่อให้เทคยังไงบางทีก็จะไม่ได้สามารถแบบทำให้มีความเป็นหญิงแบบได้ 100% อะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยว่า16 ปีน่าจะกำลังดีแต่จริงๆเด็กกว่านั้นก็ได้นะวิธีหนึ่งติชาเราเรียกว่า pubertal blocker เป็นการระงับการเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ transgender เนี่ยเวลาเขาเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ช่วงเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ยไอการเปลี่ยนแปลงของร่างกายนี่แหละที่ทำให้เขาเป็นทุกข์เพราะฉะนั้นเราก็จะให้ยาไปถ้างั้นเบรกไว้ก่อนแล้วก็ซื้อเวลาสักประมาณ 2-3 ปีให้ลอง explore ให้ใช้ชีวิตเป็นอีกเพศนึงในเมื่อไอที่ทุกข์ใจคือการเปลี่ยนแปลงของการเป็นวัยรุ่นนั่นก็หยุดมันไว้ก่อนเราถึงอายุที่พร้อม16 ปีหรือบวกลบถ้าพร้อมแล้วทุกอย่างมั่นใจลองใช้ชีวิตเป็นอีกเพศมาสักพักแล้วคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวหมอทีมเห็นด้วยเริ่มฮอร์โมนเลยแบบมากสุดประมาณ3 ปีเหรอคะคุณหมอจริงๆก็16 ปีเนี่ยเราก็จะนั่นแล้วว่าเฮ้ยพร้อมยังถ้ามั่นใจแล้วต้องใส่ฮอร์โมนแล้วเหตุผลคือถ้าบล็อกไปนานๆเนี่ยดิชากำลังจะเอาร่างกายของคนวัย 60-70 ปีที่ไม่มีฮอร์โมนเลยมาใส่ตอนอายุ 12-13 ปีเหมือนแบบเป็นผู้หญิงวัยทองเป็นผู้ชายวัยทองที่ไม่มีฮอร์โมนซึ่งมันปล่อยไว้นานๆก็ไม่ดีวันนั้นเราก็จะให้เวลาให้ไอเนี่ยพิวเบอร์บล็อกเกอร์แค่สั้นๆไม่กี่ปีแล้วถึงจุดหนึ่งก็ต้องตัดสินใจแล้วต้องเริ่มฮอร์โมนจะไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยครับค่ะคุณหมอว่าสำคัญมากแค่ไหนคะที่ต้องปรึกษาคุณหมอเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนถ้าเกิดเราอยาก transition ผมว่าสำคัญมากประเด็นคือตอนเนี้ยไอ้เรื่องข้อมูลความรู้มันกำลังไม่นิ่งมันพัฒนาไปเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นมันยังมีสูตรที่อัปเดตอันนี้ปลอดภัยอันนี้ไม่ปลอดภัยอยู่เรื่อยๆเลยเปลี่ยนทุก 2-3 ปีมันแต่ละฮอร์โมนแต่ละสูตรมันก็มีผลข้างเคียงของมันหน้าที่หมอก็คือนี่แหละเราก็มอนิเตอร์อันไหนเป็นผลข้างเคียงเราก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นผมคิดว่าควรเข้ามาปรึกษาคุณหมอครับพอมีคนมาเล่าให้ถ้าฟังเนี่ยเพราะเขาเทคฮอร์โมนมีเคสที่แบบว่ากินจนเขาเรียกว่าอ้องมันเกิดขึ้นยังไงเพราะอะไรคะทำไมถึงอ้องเอาจริงๆในทางการแพทย์ไม่มีคำว่าอ้องฮอร์โมนนะปกติเราให้ฮอร์โมนที่กินในการข้ามเพศนะครับอาจจะวันหนึ่ง2 เม็ดไม่เกิน3 เม็ดและเป็นฮอร์โมนที่แบบเหมือนธรรมชาติที่สุดเนาะเราไม่แนะนำให้กินยาเม็ดคุมกำเนิดเปรียบเทียบฮอร์โมนแต่ละตัวเนี่ยไอยาคุมกำเนิดเนี่ย side effect สูงสุดเลยจริงเหรอผลข้างเคียงสูงที่สุดคือถามว่าเปลี่ยนไหมเปลี่ยนเพราะมันคือฮอร์โมนเพศหญิงแล้วเราก็มีสูตรที่ปลอดภัยกว่าแล้วผู้หญิงที่เขากินเพื่อการคุมกำเนิดล่ะเป็นคำถามที่ดีมากเอางี้การเทคฮอร์โมนเนี่ยครับผลข้างเคียงอันดับหนึ่งที่หมอกลัวก็คือเราเรียกว่าโรคลิ่มเลือดดำอุดตันกินง่ายๆเส้นเลือดเราเส้นเลือดดำมันต้องไหลดีมันดันมีลิ่มไปอุดเนี่ยเพราะว่าการใช้ฮอร์โมนเพศหญิงมันทำให้เลือดเนี่ยไอเกล็ดเลือดมันเกาะตัวเป็นก้อนๆแล้วก็อุดได้อันนี้ที่กลัวที่สุดเลยคือมันอุดส่วนใหญ่มันอุดที่ขา
มันจะมาก็ขาบวมของใครจะมาด้วยขา รู้สึกขาบวม ไม่ใช่ มันก็ตามไปเลย ค่ะ แต่ที่กลัวที่สุดเลยคือไอ้ที่มันอุดที่ขาเนี่ยมันหลุดมาอุดที่ปอด มันหลุดมาอุดที่ปอด What อันนั้นคือแบบตายได้ Fun fact ภาวะริ่มเลือดอุดตันในปอด คือภาวะที่หลอดเลือดบริเวณปอด เกิดการอุดกั้น ส่วนใหญ่มักจะเกิดจากริ่มเลือดที่อุดตันจากขา หลุดไปอุดกั้นหลอดเลือดที่ปอด โดยสาเหตุของการเกิดภาวะนี้มีหลายสาเหตุ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการแข็งตัวของเลือด ที่เกิดจากการใช้ยาหรือการมีอายุที่มากขึ้น เลือดไหลเวียนช้า ซึ่งเกิดจากการไม่ขยับร่างกายเท่าที่ควร การจับตัวของเลือดในหลอดเลือด เส้นเลือดได้รับการบาดเจ็บ และการใส่ส่วนเข้าไปในหลอดเลือด ซึ่งคนที่มีภาวะริ่มเลือดในปอด มักจะมีอาการไอ เวียนหัว เจ็บหน้าอก หายใจลำบาก หัวใจเต้นเร็วและไม่สม่ำเสมอ อันนี้ถ้าเกิดเปรียบเทียบการใช้สูตรฮอร์โมนที่หมอแนะนำกับยาเม็ดคุมกำเนิดเนี่ยไอยาเม็ดคุมกำเนิดมันสามารถทำให้เกิดริ่มเลือดเนี่ยสูงกว่ามากๆหลายเท่า คุณผู้หญิงที่กินยาเม็ดคุมกำเนิดก็มีโอกาสเกิดริ่มเลือดดำเกิดขึ้นเหมือนกัน โอเค เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าปลอดภัย แล้วไอยาเม็ดคุมกำเนิดเนี่ยมันก็มีแต่ละแบบแต่ละยี่ห้อก็มีโอกาสทำให้เกิดริ่มเลือดไม่เหมือนกันวันนั้นเกิดว่าติช่ามาหาผมผอมๆไม่สูบบุหรี่ไม่มีความเสี่ยงริ่มเลือดเลยผมก็อาจจะไม่ได้สนใจอะไรมากแต่ถ้าเกิดเจอคนไข้มาเฮ้ยเคยเป็นริ่มเลือดมาก่อนสูบบุหรี่ด้วยเว้ยอะไรเงี้ยพวกนี้จะเป็นความเสี่ยงให้เกิดริ่มเลือดมากขึ้นผมก็ต้องเลือกตัวที่โอกาสเกิดริ่มเลือดน้อยที่สุดแต่ว่าการคุมกำเนิดมันไม่ได้มีแค่ยาเม็ดคุมกำเนิดไงมันมียาฉีดมีห่วงเงี้ยก็ไม่มีโอกาสเกิดริ่มเลือดเข้าใจไหมยาฝังอย่างเงี้ยโอกาสเกิดริ่มเลือดน้อยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีความเสี่ยงจริงก็อาจต้องไปเลือกใช้ออปชันอื่นแล้วการที่เราคุยเรื่องนี้มันทำให้หลายคนแบบโอเคมีความรู้แล้วก็ไปอัดแอปกับตัวเองว่าอันไหนเหมาะกับไลฟ์สไตล์หรือเหมาะกับสิ่งที่อยาก achieve ในสิ่งที่อยากได้ครับแล้วถ้าเกิดสมมติว่าหนูอยากข้ามเพศไปเป็นแมนเล่าแบบคร่าวๆว่าจะเป็น procedure ยังไงได้ไหมครับสมมติถ้าเกิดมาหาเนี่ยเราก็จะประเมินก่อนว่าเฮ้ยสิ่งที่อยากทำเนี่ยจริงหรือเปล่าในทางการแพทย์นะครับเหตุผลที่เราให้ฮอร์โมนเพื่อการข้ามเพศเนี่ยเพราะว่าไอ้สิ่งที่เขาเป็นอยู่มันทำให้เกิดความทุกข์ใจเกิดขึ้นไม่เปลี่ยนแปลงและเราก็สามารถประเมินเพื่อเริ่มฮอร์โมนได้เลยส่วนใหญ่ก็จะตรวจเลือดดูก่อนตรวจร่างกายตรวจเลือดเพราะว่าการใช้ฮอร์โมนเพศชายมันก็มีผลข้างเคียงบางอย่างที่ใช้ฮอร์โมนไม่ได้อย่างเช่นตรวจเม็ดเลือดถ้าเม็ดเลือดผิดปกติใช้ฮอร์โมนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วทำยังไงต้องรักษาก่อนให้โรคของพื้นฐานสงบลงก่อนแล้วค่อยมาเริ่มฮอร์โมนเพศชายแล้วระหว่างเนี้ยคือนอกจากเทคฮอร์โมนดีๆคือดูแลตัวเองดีๆคุณหมายถึงคุณหมอคุณหมาแล้วว่ะคุณหมาแล้วว่ะคุณหมอไม่พอคุณบอกว่าอุ้ยไปดูบางคนนะเขา transition ดีเขาจะแบบว่าสมูทเลยเขาจะดูแลตัวเองดีๆแล้วดูแลตัวเองดีๆยังไงคะก็ไปหาหมอทุกครั้งหรออย่างนี้หรอหรือว่าต้องแบบทำกิจกรรมอะไรไปร่วมด้วยหรือไม่กินอะไรบางอย่างหรือเปล่าดูแลตัวเองดีในเวอร์ชันคุณหมอคืออะไรคะในหลักการให้ฮอร์โมนเนี่ย consistent ความสม่ำเสมอในการใช้ฮอร์โมนคือสำคัญที่สุดเลยจะบอกว่า trans men ที่เข้ามาเทคฮอร์โมนนะครับเฮ้ยมันไม่ใช่แค่ว่าคุณปักฮอร์โมนแล้วมันเปลี่ยนเลยนะมันจะมีต้องสม่ำเสมอฉีดยาบางทีฉีดเดือนละ 1-2 ครั้งมันก็ต้องฉีดให้สม่ำเสมอเมื่อไหร่ก็ตามที่หยุดฉีดฮอร์โมนตกร่างกายก็ไม่เปลี่ยนแล้วนี่คือปัญหาของคนที่หยุดกลางคันใช่หยุดฉีดปุ๊บร่างกายไม่มีฮอร์โมนเพศชายเดี๋ยวรังไข่ก็จะเริ่มกลับมาสร้างฮอร์โมนเพศหญิงก็คือทุกอย่างที่สร้างมามันเหมือนกับมันก็จะย้อนกลับมันถอยไปที่นี่มันจะไปข้างหน้าถูกมันก็ต้องมาเริ่มคอร์สกันใหม่เริ่มฮอร์โมนกันใหม่เพราะมันต้องแบบมีวินัยในการดูแลตัวเองต้องมอนิเตอร์ไม่มีผลข้างเคียงเพราะว่าถ้าเกิดมีความเป็นชายมากแต่ตับอักเสบตับพังอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะเราก็ต้องบาลานซ์กันเพราะผมว่าที่ดูแลตัวเองคือเฮ้ยมันคอนสิสเทนต์ใช้อย่างสม่ำเสมอใช้ให้พอเหมาะไม่น้อยไปไม่มากไปน้อยไปร่างกายก็ไม่เปลี่ยนมากไปก็เกิดผลข้างเคียงอยากจะถามคุณหมอเองว่าด้วยความที่คุณหมอเนี่ยเป็นหมอแล้วก็ลุคโซฮอตแบบนี้เนี่ยได้แบบ DM มาบ้างไหมคะมีแบบว่าเป็นแบบเฟเวอร์ของทั้งสาวๆและของ LGBTQ ด้วยอย่างเงี้ยต้องมีบ้างใช่ไหมแล้วเรามีการตอบสนองไปไหมคะส่วนใหญ่ไม่ค่อยตอบเท่าไหร่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยตอบครับส่วนใหญ่ก็ตอบเฉพาะเพื่อนใช่งั้นก่อนจากกันไปนะคะอยากให้คุณหมอมีเมสเสจอะไรแล้วก็ฝากช่องทางได้แบบเต็มที่เลยค่ะโอเคครับก็จริงๆผมเป็นหมอฮอร์โมนนะครับแต่ผมดูหมดเลยเบาหวานไทรอยด์เรื่องฮอร์โมนเพศถ้าฝากเกี่ยวกับการใช้ฮอร์โมนแล้วกันก็ใครก็ตามนะครับที่อยากข้ามเพศเนี่ยมาปรึกษาคุณหมอเถอะไม่ว่าจะเป็นผมคุณหมอตามโรงพยาบาลรัฐบาลคุณหมอโรงพยาบาลเอกชนนะครับตอนนี้เราเปิดคลินิกที่ดูแลคนข้ามเพศเยอะขึ้นมากๆเลยยังไงเข้ามาปรึกษากันจะได้เป็นตัวของตัวเองอย่างปลอดภัย best version of yourself นะครับช่องทางไปเจอคุณหมอเป็นพิเศษนะคะต้องไปที่ไหนยังไงผมอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่โรงพยาบาลรามาธิบดีเป็นอาจารย์แพทย์เหรอคะว้าวไม่คือในความคิดของฉันคือฉันคิดว่าอาจารย์แพทย์ต้องโคตรแก่ไม่คือนั่นคือความเข้าใจของฉัน
แก่มากๆเหรอ อันนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ศิระกอไพศาสตร์นะครับ จริงเหรอ อยู่โรงพยาบาลรามานะครับ แล้วก็ ค่ะ มีคลินิก transgender นี่ชื่อว่า Gen V Clinic Gender Variation Clinic นะครั ค่ะ ก็ถ้าใครปรึกษาก็ทักมาโทรมาติดต่อก็ได้ครับ นัดมาได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ตรงนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดอยากเจอคุณหมอเนี่ยเขาดูคุยกันเองมากน่าจะคุยกันรู้เรื่องนะน่าจะคุยกับหลายแบบหลายคนมากก็ฝากไปติดตามนะคะ ครับผมถ้าเกิดติดตามผมก็ Instagram Pierre Sira นะครับ PIERESIRA Pierre Sira นะครับ หรือว่าช่อง YouTube Ninja Perfection ครับlet's go นะคะคุณหมอคะขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ครับ ที่ให้ความรู้เราในวันนี้นะคะ ครับผม mind blowing สำหรับฉันมากนะคะ แล้วใครที่ชอบเอพิโซดนี้นะคะ ฝากกดไลค์ subscribe คอมเมนต์มันจะมีความหมายต่อทีมเรามากนะคะเพราะเราตั้งใจเอาสิ่งดี ๆ ที่มีประโยชน์ให้ทุกคนนะคะสำหรับ EP นี้นะคะไปก่อนค่ะบาย บายครับ สาวๆ เคยเป็นไหมคะ ตอนเป็นประจำเดือนแล้วใส่ผ้าอนามัยเนี่ยรู้สึกเปียกแฉะเลอะอับ ไม่สบายตัวสุดๆเลยค่ะใช่อีกทางเลือกหนึ่งมาแนะนำนะคะ นี่คือถ้วยอนามัย Flow Days ค่ะ เป็นถ้วยที่ทำมาจากซิลิโคนทางการแพทย์ 100% นะคะ จะเป็นการพับไปอย่างนี้ใส่เข้าไปในช่องคลอดนะคะ แล้วมันก็จะเปิดเป็นการรองรับเลือดค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าเจ็บเพราะว่าซิลิโคนเนี่ยเป็นซิลิโคนนิ่มค่ะ พอใช้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ดึงออกมาเทเลือดทิ้งนะคะแล้วก็ทำความสะอาดค่ะ ข้อดีของตัว Flow Days นะคะก็คือเป็น reusable ค่ะนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยประหยัดทั้งเงินประหยัดทั้งเวลาแถมยังลดขยะไปได้เยอะมากเลยค่ะและที่สำคัญนะคะไม่มีกลิ่นเลยค่ะเพราะว่าเลือดเนี่ยไม่ได้สัมผัสกับอากาศหรือว่าแบคทีเรียนะคะทำให้คุณเนี่ยมั่นใจได้ตลอดทั้งวันค่ะไม่ว่าคุณจะไปว่ายน้ำเล่นเต้นโยคะอะไรก็แล้วแต่นะคะใช้ชีวิตแบบอิสระแล้วก็มั่นใจกับถ้วยอนามัย Flow Days ค่ะสามารถติดตามโซเชียลมีเดียของเราได้นะคะทาง Instagram แล้วก็ TikTok นะคะ Flow Days แล้วก็ Line นะคะ @Flow Days เว็บไซต์ค่ะ myflowdays.com Flow Days live with confidence อันนึงเลยก็คือคุณผู้ชายที่ใช้สเตียรอยด์หรือใช้ฮอร์โมนเนี่ยคุณกำลังทำให้ร่างกายตัวเองอ่ะไม่สร้างฮอร์โมนเอง เพราะว่าร่างกายมันรู้แล้วเฮ้ยมีพอแล้วมันอยู่จะไปหยุดการสร้างเองจะเห็นว่าคนที่เทคสเตียรอยด์ไปไข่จะเริ่มฝ่อลง นั่นแหละหนูอยากทำขนาดนี้เลย ไข่จะเริ่มฝ่อลงแล้วก็เป็นหมันเป็นหมันนี่คือขั้นสเปกตรัมใหญ่แล้ว เป็นหมันก็คือก็ในเมื่อร่างกายมันคิดว่าเฮ้ยมีฮอร์โมนพอแล้วเว้ยไม่ต้องสร้างเองไม่ต้องสร้างสเปิร์มด้วยก็เป็นหมันเหมือนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือผลที่จะตามมา